สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ของ ROV ระดับโปรลีกหอลออีกอลีกนะครับโปรเพเยอร์ลีกไปขอพวกพี่เดินหน่อย วันนี้ผมกายหงิดก็มาในฐานะนักพากย์นะครับโอเคครับทุกคนโปรลีกเริ่มขึ้นแล้วนะครับเรามาดูดับและเพลเยอร์ของทั้งสองฝั่งกันก่อนดีกว่าทางฝั่งซ้ายมุมน้ำเงินมีน้องโยอดีตโปรเพลเยอร์จากทีม AHQ ใหม่จิ๋วเด็กปั้นเฟิร์สวันอดีตกอเลียนอันดับที่ 1หมอทอมเอ็นนิกตัสเฟิร์สวันโปรเพลเยอร์ทีมบุรีรัมย์และโมนาลิซาอดีตโปรเพลเยอร์จาก EVOS ส่วนทางฝั่งมุมแดงมีดอยเซอร์คัมพีROV WDK World มีมาร์คอดีตโปรเพลเยอร์จากทีมเบคอนกิจงายอดีตโปรเพลเยอร์จาก EVOS และสกายอดีตโปรเพลเยอร์จากบาซ่าเกมมิ่งทั้งห้องนี้ก็มีกอเรียนและอดีตกอเรียนทั้ง10คนเลยนะครับรวมนักพากย์ด้วยเกมนี้เป็น Global Ban Pick นะครับแบนได้ฝั่งละ4ตัวทางฝั่งมุมน้ำเงินแบนเป็นทาจิกับฮายาเตะทาจินำมาเล่นโรมมิ่งค่อนข้างเก่งกาจนะครับนอกจากจะแทงให้กับเพื่อนได้แล้วยังสามารถทำดาเมจที่รุนแรงได้ด้วยมุมแดงแบนเป็นริกเตอร์กับซูเปอร์แมน2ตัวเมตาออฟเลนสุดปั่นป่วนเติมไฟได้อย่างรวดเร็วแล้วเฟิร์สพิกของมุมน้ำเงินเลือกเป็นร็อกซี่หรือเปล่าลังเลอยู่ครับตัดสินใจเฟิร์สพิกเป็นล็อกซี่ให้กับน้องโยครับผมตัวถนัดของน้องโยในตำแหน่งโรมมิ่งทางมุมแดงจะพิกอะไรสวนกลับมา2ตัวครับไอริกับจะคิดกันนานหน่อยนะครับเพราะว่าเป็น global ban pick ต้องโปรลีกอะครับนั้นเอาครับ3 วินาทีสุดท้ายใช้เวลาอย่างคุ้มค่ามากๆเลือกเป็นอิลูเมียกับไอริครับผมตัวเมตาทั้งคู่เลยครับอิลูเมียเนี่ยเป็นเมจที่ปั่นป่วนมากๆนะครับเป็นขุนแม่ที่โคตรเก่งพิก2ของมุมน้ำเงินเลือกเป็นเออรัลกับรอริออนกลับมาถึงพิกของฝั่งแดงครับจะพิกเป็นตัวอะไรเวเรสมีไอริแล้วเวเรสปากของกิจงายหรือเปล่าเวเรสชาแนลเวเรสครับผมแล้วตัดสินใจแบนเป็นพรครับอันตรายนะครับแครี่ตัวนี้เลดเกมยิง2นัดหัวแบะมุมน้ำเงินแบนเป็นแครี่เหมือนกันเลือกที่จะแบนคาเฟนี่ครับผมเอาล่ะครับแครี่โดนแบนไป2ตัวจะแบนตัวอะไรอีกดีแครี่ไหมโจ๊กเกอร์ยังคงแบนแครี่อยู่ครับหรือว่าเอรันดอร์ครับผมมุมน้ำเงินเอายังไงดีเพื่อนแบนแครี่ด้วยไหมไม่ต้องเหลือแครี่ให้เล่นไปเลยเฮ้ยเซเนียลถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเซเนียลเนี่ยจะทำให้เวเรสจังเกิลโหดขึ้นมาอีกนะครับเวเรสฟาร์มหรือว่าไอริฟาร์มจะยืนได้นานมากพอที่จะให้เซเนียลลงทันอย่างแน่นอนฝั่งแดงตัดสินใจพลิกเป็นซิปครับผมเอาไหมซิปลังเลเบาดั้มดีกว่าเอาซิปละกันสรุปยังไงดีเพื่อนหมดเวลาซิปครับผมและพิกสุดท้ายของมุมน้ำเงินเป็นคีราแครี่เอาตัวอะไรดีลุงโมเรนงั้นหรือจะดีหรอเพื่อนเทวนาถเปลี่ยนเป็นลาวิลในวิสุดท้ายและแครี่ของฝั่งมุมแดงคือไบครับผมสรุปเพลเยอร์ทั้ง2ฝั่งนะครับร็อกซี่โรมิงเล่นโดยน้องโยเออรัลออฟเลนโดยใหม่จิ๋วลอริออนของเอ็นนิกตัสคีราฟาร์มของเฟิร์สวันโมนาลิซาลาวิลแครี่ส่วนทางฝั่งมุมแดงซิปดอยเซอร์ไอริ WDK World อิรูเมียของมีมาร์คเวเรชแนลของกิจงายและไบรท์ของสกายครับเอาละแล้วไปเจอกันในเกมเกมเริ่มขึ้นแล้วครับเมททั้ง2ฝั่งเดินมาหากันก่อนเลยอิรูเมียเปิดไปก่อนด้วยความรักจากคุณแม่ครับผมแต่ไม่โดนเอนิกตัสปฏิเสธที่จะรับความรักอันนั้นไว้น่าจะเป็นวัยหัวเลี้ยวหัวต่อพอดีนะครับสำหรับลอริออนของเอนิกตัสช่วยกันฟาร์ม3คนครับน้องโยที่เล่นล็อกซี่และโมนาลิซาที่เล่นลาวิลครับผมช่วยกันตีเลี้ยงเฟิร์สวันให้โต7 วินาทีเรสแตกเลนบนเป็นการใส่เดี่ยวของใหม่จิ๋วและ WDK World นะครับเปิดกันไปแล้วครับผมด้วยดาวกระจายแล้วตัดท่ามาที่ดอยเซอร์ซิปของดอยเซอร์เกมนี้จะปั่นป่วนแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับต่างฝ่ายต่างเคลียร์กลางเสร็จทั้ง2ฝ่ายเมททั้ง2เลือกที่เดินไปบนครับส่วนลอริออนดึงบัฟบูออกให้เพื่อนนะครับกลัวจะโดนเวทแล้วก็กลับกันมาที่เลนกลางใหม่อีกครั้งหนึ่งสงครามนกใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วครับนกตัวนี้จะเป็นของใครเข้าไปเปิดด้วยขวานสับหน้าไป1ทีแต่นกข้างล่างก็แย่งกันอยู่เหมือนกันศึกของออฟเลนและแครี่นกทั้ง2ตัวจะเป็นของทีมไหนสกายจะเข้ามาแย่งหรือเปล่าเรียบร้อยครับนกตกเป็นทางฝั่งของมุมน้ำเงินเหมือนจะข้างบนด้วยนะครับผมนั่นไงล่ะทีมฝั่งน้ำเงินได้นกทั้ง2ตัวเฮ้ยดอยเซอร์จะอมบูบัฟของเฟิร์สวันไปหรือเปล่าเหมือนว่าจะอมไปแล้วครับผมเราบอกว่าคืนบูบัฟมานะไอสัตว์ดอยเซอร์คืนเป็นเศษมากครับผมรอเล่นคืนบัฟฟ้าไปก็ได้แต่ว่าช่วยกูด้วยนะเพื่อนแต่เหมือนว่าฝั่งของเฟิร์สวันจะไม่ยอมครับไอ้นี่ตัดฟิกเกอร์ใส่เซมากจากดอยเซอร์อยู่ที่2รู้จักแมวไม้จะเป็นสกิลสวนกลับมาครับผมเวอร์ไล่นิตัสยังไงฟิกเกอร์ใส่นะครับแต่ว่าว้าวครับผมกับแป๊บไฟยังไม่จบบวกกันต่อที่แม่น้ำเลนกลางโป้งขวานยักษ์จากใหม่จิ๋วแกรกใส่หน้ากิจงายดอยเซอร์อมไป2คนแล้วก็พ่นออกมาไล่ตีใส่น้องโยร็อกซี่ผมร็อกซี่จะรอดไปหรือไม่ฟิกเกอร์โยกใส่หลุมคลองแล้วก็ไม่รอดครับผมเฟิร์สบาทตกไปทางของฝั่งกิจงายไปคีราเฟิร์สวันยังไงครับสกิล2ลมสกิลฆ่ามีมาร์คได้หรือไม่ปังโอ้โห
ไม่ตายครับผมเหลือเพียงแค่หยดเดียวเท่านั้นหยดเดียวก็ซึ้งแมนเลยรอดไปได้อย่างเฉียดฉิวครับสำหรับคุณพี่หมีเติมเลือดแป๊บเปิดวันกลับไปฟาร์มต่อครับเพื่อที่จะได้ไม่เสียทัมมิ่งเลนล่างการบวกกันของแครี่ครับโมนาลิซากับสกายแต่มันไม่ใช่1-1นะครับเพราะน้องโยมาช่วยแล้วจ้าสกายบอกว่า2คนแล้วไงก็มาดิครับไล่ตีไปครับผมตีไป3 ที 4 ทีโรมมิ่งเจ็บจุกๆอัลติเมทสกิลของโมนาลิซาวืดครับผมโอเคเลนบนก็ 2-1 เหมือนกันครับเฮ้ยมีมาร์คดักสวยครับช็อตนี้กลั้นหายใจไว้ครับฮึบกิจงายได้มาเกี่ยวครับผมเอลิตัสรอดออกไปได้ครับจัดว่าพริ้วช็อตนี้โอ้โหข้างบนใส่กันในป้อมเลยครับดิวโนยครีของไอรีแล้วก็ขวานยักษ์จากเออร์เรลแลกกันไปเทกันไปครับผมปุกปักบวกกันมามากๆโดนป้อมตีไปถึงเยอะกับดาวกระจายแล้วก็ขวานสอบสวนกลับไปเอาก็มาดีครับผมโอเคไมค์คิวบอกเขากลับมาตั้งหลักแป๊บกิจงายบอกว่าจะไปไหนจ้าโอ้โหอัลติเมทสกิลออกไปได้อย่างสวยงามถ้าช้ากว่านี้อาจจะโดนกิจงายกระแทกหน้าด้วยอัลติเมทสกิลได้แอบิซอลดากอนมีประเด็นครับผมเปิดเรื่องที่เป็นสกิลของมีมาร์กก่อนเลยครับมีมาร์กโดนไล่จากเฟิร์สวันบอกว่าแมวก็ได้กลับเอาดอยเซอร์ก่อนเพราะว่าอมบัฟกูตายซะดอยดอยบอกว่ากิ้งหนีแล้วจ้าแล้วกลับมาพ่นเซฟาใส่1 ครั้งมังกรถูกลากออกครับผมน่าจะรีเลือดแน่นอนครับโอเคไฟนี้ไม่มีอะไรครับผมมังกรรีเลือดใหม่อีกครั้งหนึ่งส่งครับผมต่างคนต่างกลับไปตั้งหลักไปแต่กิจงายบอกว่ามังกรตัวนี้ต้องเป็นของทีมฉันแอบตีเงียบๆเนียนๆแบบคนเดียวไม่มีใครรู้นะจ๊ะมาช่วยหน่อยเพื่อนจะได้เอาไวๆหมุนไปของทีมพี่แอบิซอลดากอนตัวนี้ออกกันมาที่เลนกลางครับคลิปกลางใครๆก็รักเฟิร์สวันบอกว่ากูก็รักเหมือนกันแต่ออกไปตอนนี้เหมือนจะไม่ดีโอเคพวกมึงไปแล้วกูตีเลยละกันข้างล่างเหมือนจะมีประเด็นอีกแล้วนะครับบอลกินถูกชาร์จโดนเรือของเอเนตัสไม่โดนครับผมโอเคแล้วก็บอลเฮ้ยเฟิร์สวันโอ้โหช็อตนี้เวอร์สามารถแข่งเอาตัวรอดไปได้ศึกหน้ามังกรใหญ่ก็ยังไม่จบเอนิกตัสจะรอดไหมดอยสลบมาในท้องกูเลยเพื่อนกูกิ้งเข้าไปแล้วฟิกเกอร์รอดครับผมฟิกเกอร์ช่วยชีวิตไปในช็อตนี้ขโมยคลิปเล็กไป1 ตัวครับโอ้โหคอมโบของมีมาร์กเอนิกตัสโดนไปครึ่งหลอดครับผมเกมเริ่มไป4 นาทีกิจงายเงินฉีกสุดในเกมเลยนะครับตอนนี้ 2,000 3,000 แล้วครับผมสภาพเงินรวมทีมแดงเงินนำกว่านิดนึงนะครับเกือบ1,000แล้วเข้ามาเวทเรสต่อครับสำหรับทีมแดงน่าจะต้องยอมเสียครับผมเพราะว่าข้างล่างเคลียร์คลิปไวเฮ้ยมีไฟใหญ่แน่นอนครับทีมน้ำเงินมา5 ตัวครับผมเข้ามาปิดทีมแดงแล้วครับโอ้ไฟ5-4ครับนัวมากๆเฟิร์สวันเข้าไปล้วงมีมาครับแต่ว่าดอยเซอร์เอาเซฟชีวิตไว้ได้อีกแล้วขวานยักษ์จากใหม่จิบกระแทกหน้าไป2 คนดอยเซอร์ที่เป็นกิลยัดใส่หน้าแบบ300 คิวนะครับเด้งดึงดังเป็นลูกชิ้นโอเด้งแล้วครับผมคลายออกมาแล้วครับแล้วสกายเก็บไป1 ตัวครับผมสกายบอกว่ายังไม่พอขอ2ละกันดอยเซอร์เอาชีวิตสกายครับสกายบอกว่าไม่ต้องช่วยกูออกมาคลายตัวโอ้โหทีมแดงเก็บได้หมดเลยครับเป็นทริปเปิลคิวของสกายด้วยแบบนี้ไบรท์เกิดแน่นอนและนี่เป็นไฟต์4-5ของทีมแดงด้วยนะครับเป็นไฟต์ที่เสียเปรียบมากๆแต่สามารถเอาชนะในไฟต์นี้ได้อย่างสวยงามมีม้ากลับบ้านแป๊บไม่กลับดีกว่าอยากได้คลิปเลนเดี๋ยวเพื่อนมาแท็กกูหมดเงินมันสำคัญนะรู้ไหมโอเคกลับได้แล้วไฟต์ใหญ่จบต่างฝ่ายต่างแยกฟาร์มกับผมการเงินตอนนี้ทางฝั่งแดงก็นำขึ้นมา 3,000 เลยนะครับไฟต์เดียวรู้เรื่องเวอร์ดักอยู่ตรงพุ่มบุกดอยบอกว่ากลับมาก่อนพี่เวอร์กลับก็ได้ดอยเลนกลางหาร4ครับผมนัดพบเจอกันที่เลนกลางโดยไม่ได้นัดหมอบอกรอคลิปกูด้วยมีมาร์คเปิดอันติไปครับพังเฮ้ยอันติเบสกิลจากลาวิวของโมนาลิซาปากเต็มหัวเลยครับเฟิร์สวันได้เปิดโอกาสให้หลุดมือเคยเบอร์ไอรีลิวโนไอครีออกมาได้หัวรอครีไว้เฟิร์สวันฆ่ากูไม่ได้กินงานเข้ามาแก้แค้นนะครับอันติจากโรลิออนครับผมกินงานขึ้นไปบนฟ้า2-2ครับข้างบนศึกของแครี่กับโรมิงพวกแกถูกลูกไก่ล้อมรอบไว้แล้วสกายเคลียร์คลิปไว้ครับจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อกดดันได้อย่างสวยงามอ็อบเจกต์ถูกทางฝั่งของทีมแดงคุมได้ทั้ง2 ตัวเลยครับทั้งมังกรเล็กและมังกรใหญ่ที่กิจงานกำลังตีคนเดียวอยู่ฟิวเรียบร้อยครับผมตรงกลางมาเจอกันอีกแล้วนะครับคลิปเลนกลางชน7 นาทีแล้วดักสเลเยอร์เกิดฝั่งแดงเงินนำอยู่ 3,000 ครับผมถ้ามีไฟได้เปรียบแน่นอนเฮ้ยลาวิวยิงอันติโดนใส่หัวสกายด้วยครับดอยมาแล้วจ้าอย่าทำอะไรเพื่อนผมตรงกลางเมจใส่เดียวกันครับผมโดนไป1 คอมโบเกือบตุยเลยครับลอริออนเอนิกตัสมิดเลนมันถิ่นพี่มีมาร์กไม่ได้กล่าวข้างล่างลิวโนไอครีออกไปได้อีกแล้วนะครับเป็นสกิลที่เอาตัวรอดง่ายมากครับพอใช้แล้วสามารถแดกได้ถึง3 ครั้งสำหรับลิวโนไอครีของไอรีแล้วดักสเลเยอร์ถูกเปิดโดยทีมของฝั่งแดงแล้วครับตกเป็นของกิจงานเรียบร้อยกิจงานกระโดดไปแล้วครับอยากเกิดก็เปิดมาไม่ต้องเกิดก็เปิดได้ควงไป1 ครั้งอันนี้กิจงานก็ไม่ได้กล่าวเหมือนกัน3 สหายกำลังจะไหลป้อมบนต่อมนเลซ่ากับน้องโยจากการหรือไม่ครับโอเคทิ้งดีกว่า
ชีวิตสำคัญกว่าป้อมแล้วข้างล่างมีการได้ไอริกแล้วครับรอดไหมรอดอีกแล้วครับเวอร์9ชีวิตแล้วเลนกลางครับโอ้โห3 รุม 1ฟิงเกอร์หนีไปรอดไหมยังคงรอดอยู่แล้วที่เป็นสกิลจากเรากระโดดทิ่มใส่คลิปโอเคเคลียร์คลิปเลนกลางได้ถือว่าไม่แย่ครับแล้วตีจากลาวิลปาใส่หัวสกายแล้วขวาจ่อหัวต่อโอ้โหแทบไม่ลดเลยนะครับสำหรับเรื่องของสกายตอนนี้สกายก็เงินฉี่เหมือนกันนะครับ 5,500 ข้างบนครับส่งเข้าไปที่บูบัฟกระโดดใส่ไปแล้วครับกิจงายบูบัฟจะเป็นของใครไม่รู้ดูไม่ทันดอยเซอร์เข้ามาอมกิจงายร็อกซี่ไม่ให้อมครับผมว่าจะเป็นสกิลลากกิจงายออกมาได้อย่างสวยดอยเซอร์ตียัดไปต่อครับช็อตนี้นัวโมเดลซ่าฟิกเกอร์ออกอันที่เป็นสกิลสวนกลับไปโดนดอยเซอร์โอเคไฟกันเดือดดาลแต่ไม่มีสกิลอีกเช่นเคยใส่เดียวกันแล้วครับออฟเลนเฟิร์สวันบอกขอแจมด้วยครับกระโดดใส่2 ต่อ 1ครับผมไม่ใช่2 ต่อ 1แต่เป็น2 ต่อ 2เพราะเป็นสกิลจากอิโรเมียของมีมากสกายเดินมาดุ้มดำๆเฟิร์สวันอยู่ไหนจ้าสกิลเช็คไป1 ทีกูอยู่พุ่มนี้เว้ยไอ้ติ๋มกลางจะเอาป้อมกันต่อไหมไม่ได้ครับผมเหลือรถเพียงคันเดียวการเงินห่างออกไปเรื่อยๆแล้วครับทีมแดงนำอยู่ 4,000 ครับตอนนี้กิจงายใช้เทมฟาร์มเป็นขวานแล้วก็ขึ้นเป็นดูเลียนออฟทอยต่อทันทีตั้งแต่2 ชิ้นแรกเลยนะครับบวกกับเงินฉีกที่สุดในเกมฝั่งน้ำเงินอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับในการเก็บกิจงายมีดาเมจไว้ถึง3 ตัวนะครับคีร่าลอริออนแล้วก็ร็อกซี่ครับผมแถมมีดอยเซอร์ที่เล่นซิปคอยช่วยอมด้วยมังกรตัวที่3ตกไปเป็นทางฝั่งของทีมแดงครับเกมจะเข้าสู่ช่วงนาทีที่10แล้วนะครับไฟยังเกิดขึ้นเพียงแค่7 ตัวเท่านั้นนะครับเป็นทางฝั่งของน้ำเงิน1 ตัวและทางฝั่งของทีมแดง6 ตัวดึงเชงกันเยอะมากครับเกมนี้กิจงายบอกคนจริงตีป้อมดอยเซอร์อมคลิปงานติเมตสกิลออกมาแล้วติเมตสกิลจากลาวิลของโมนาลิซาไม่โดนครับผมข้างบนบวกกันครับเฟิร์สวันติเมตสกิลหนีออกไปแล้วเหมือนจะกลับเข้าไปใหม่สกิล2สกิล1กระโดดใส่หัวไอรีครับผมแต่ไม่มีริวโนไอครีในการเอาชีวิตรอดโซโลคิวของเฟิร์สวันสวยมากครับช็อตนี้เข้าไปวาร์ปต่อตรงนี้แต่เหมือนจะมีกิจงายเซนหรือเปล่ามีครับผมกระโดดกระแทกหน้าเรียบร้อยครับผมกิจงายเซนนึกว่าเล่นไฮเยอร์เตอร์ทางฝั่งน้ำเงินพยายามจะโซนคองนะครับเหมือนว่าจะเจอกับกิจงาย1 รุม 3ไม่ถือว่ารุมหรือเปล่าควงไป1 ครั้งกระโดดอันติเมตคิวออกมาร็อกซี่ฟิกเกอร์ไล่จับครับผมแล้วลอริออนอันติยกต่อโอ้โหดอยเซอร์แซมเดอะเวิลด์มากๆเข้าอมกิจงายได้อย่างสวยงามและกิ้งออกแบบหล่อเท่หุยดอยเซอร์ช็อตนี้สวยจัดครับผมถุยเสมหะใส่ด้วยนักเลงจัดฝั่งน้ำเงินเสียติเมตสกิลไป3 คนเลยนะครับแบบนี้แล้วก็ฟิกเกอร์ของร็อกซี่น้องโยด้วยโอเคแล้วข้างล่างรอบกระโดดใส่แล้วครับใส่สกายบอกก็มาดิครับผมก็มาดิเมื่อกี้โดนใส่ใครฮะถอยมาก่อนดีกว่ากูเห็นไอ้เนสเฮ้ยตรงกลางครับเสมหะจากดอยเซอร์อีกแล้วถุยไม่พักจริงๆครับคนนี้แล้วข้างล่างจะได้เสียเลือดไหมไม่มีครับเฟิร์สวันกลับมาตีเรดมังกรตัวที่4จะเกิดทางฝั่งแดงมาโซนได้แล้วนะครับยูเช็คไปครับสำหรับกิจงายร็อกซี่ลากขนและดึงขังอะไรวะเฟิร์สวันกระโดดใส่ต่อกิจงายกระโดดมาได้ครับแล้วสกายไล่เจาะโอ้โหแรงมากๆไบรท์ของสกายเกิดแล้วนะครับได้ทริปเปิลคิวไปนี่ไม่เสียเปล่าจริงๆไหมจิวทำเว็บบนให้กับทีรถยังไม่พังกระโดดออกมาก่อนนะครับเหมือนเซนส์ของไหมจิวบอกว่ากูกำลังจะไม่รอดแล้วปุ๊บกระโดดไปขอปาหัวใส่หอกซะหน่อยปาครึ่งหลอดอัลติเมทสกิลหนีออกมาครับสำหรับรอบของไหมจิวและอัลติเมทสกิลของลาวิลก็วืดไปอีกครั้งหนึ่งอัลติเมทสกิลของมีมาครับผมโอ้โหอัลติเมทสกิลกันรัวตรงบูจะมีประเด็นไหมสกายกระโดดใส่รอบอีกแล้วครับรอบนี้เราไม่มีติเมตสกิลหนีแต่รอดไปได้จากฟิกเกอร์ครับผมดูสเปลจากทางด้านแถบของด้านซ้ายนะครับแล้วตรงกลางก็บวกกันนัวต่ออุ้ยแบบนี้ทางมุมน้ำเงินเจ็บกันไปเยอะแบบนี้น่าจะเสียคองครับกระโดดเปิดใส่คองแล้วคองบอกไม่อยากเกิดแต่ก็เปิดมาได้นะเพื่อนน่าจะไม่มีปัญหาครับสำหรับคองตัวนี้ทางของไมจิวยังมีติเมตสกิลด้วยนะครับยากที่จะแย่งมากๆไมจิวบอกว่าไม่กล้าเข้าไปกลัวน้ำลายของดอยเซอร์และตีของร้านขึ้นมาเข้าไปล้างของไมจิวแต่ล้างไม่ได้ครับผมสกายล้างคองตัวนี้ไปได้ไมจิวเอาตัวรอดได้จากอัลติเมทสกิลของกระโดดออกมาแล้วบอลกิมกีจากไอริตัสไม่โดนครับไฟนี้ไม่มีอะไรครับผมได้ดักเซเรียตัวที่2เป็นที่เรียบร้อยทางฝั่งของมุมแดงเฟิร์สวันจะดักฆ่าเวอร์เรียบร้อยครับเดินมามีเซนครับผมปาตะกระจายเช็คไปรอดไปครับช็อตนี้มีมาร์คเปิดแมปอีกครั้งนึงด้วยอัลติเมทสกิลสตันไม่โดนครับหมายถึงมังกรนะน้องโยต้องการจับมือคุณจับมือไม่โดนครับผมงั้นเอามือกูไปละกันกินงายกระโดดสายของเกษมหะของดอยเซอร์มีประเด็นไหมครับดอยเซอร์อมกี้เข้าไปนะครับกลางวงโอ้โหเสียดายชิงออกขวาและชิงออกซ้ายนี่อย่างเท่เลยนะครับช็อตนี้โอเคโดนต่อเจ็บไปทั้งทีครับผมสำหรับทีมแดงช็อตนี้มุมน้ำเงินต้องกลับไปดีนะครับเฮ้ยเฟิร์สวันยังไงครับอัลติเมทสกิลมาแล้วตัดสินใจไปทำคลิปล่างต่อครับสำหรับเฟิร์สวันสกายบอกคนจริงตีป้อมปล่อยมังกรบนด้วยนะครับช็อตนี้เฟิร์สวันบอกกันให้ได้นะเพื่อนเดี๋ยวกูดันให้ไอ้นิตันเข้าไปเคลียร์คลิปบนแต่ไม่ไหวครับเราต้องสังเวยชีวิตตัวเองด้วยหรือเปล่าโดนตีครับผมไม่รอดครับโดนเป็นคิวของกิจงานไปเพราะว่าแข็งใจไว้เพื่อนคลิปบนเคลียร์คลิปกลางเข้าไมจิวเข้าไปเคลียร์มีม้ากลับมากันฉันไม่ให้นายจบหรอกนะปาสกิลไปทางฝั่งมุมน้ำเงินจะล่วงหมดแล้วเหลือไมจิวที่กันบ้านอยู่คนเดียวคนนั้นบอกแข็งใจไว้ไอ้ไมผมจะไม่ไหวแล้วพี่เดชไม่ไหวแล้วพี่เดช
สู้ๆพี่เนทจบไม่ได้ผมตุยแล้วทีมน้ำเงินโดนเก็บบอลเลยประมาณเพียงเดียวเฟิร์สวันไม่สามารถจบได้ครับมีมาร์กยอมไม่ได้จริงๆเรียบร้อยครับผมฝั่งของทีมแดงได้รับชัยชนะไปในเกมนี้เดือดจริงๆครับเดาไม่ออกเลยนะครับว่า MVP เกมนี้จะตกเป็นของใครตกเป็นของกิจงายครับผมด้วยสกอร์11-3ดอยเซอร์ผู้ปิดทองหลังพานะครับเซฟเพื่อนดีจริงๆเกมนี้ปั่นป่วนมากๆเป็นยังไงบ้างครับทุกคนเดือดโคตรเรามาสัมภาษณ์นักกีฬาที่ได้ MVP กันดีกว่าครับกิจงาย อุ้ยมาแล้วอ่ะพี่กรณ์ยิง แรกโดน พี่กรณ์ยิงมาแล้วอ่ะ รู้สึกไงคะผู้เล่น MVP เวอร์ชันแนล ก็ได้ MVP ไม่ได้เพราะว่าเพื่อนชงให้ครับผม ไอรีเหรอครับ ก็ต้องเป็นผลงานทุกคนครับทิปครับผมดังเราจะเป็นที่ทิปครับผมคือ S2D องค์สวยมากครับ โอเคครับผม รอดหลายรอบเลยครับผม ต้องตัดภาพกลับมาที่นักพากย์ต่ออย่างไกล ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับโปรลีกสัปดาห์แรก ถ้าเพื่อนๆอยากให้มี EP ต่อไปก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในโปรลีกสัปดาห์ที่ 2 เจอกันครับ บ๊ายบายใส่สูตรนะเพื่องานนี้เลยนะครับน้องๆ